ต้นไม้เนาะพ่อแม่พี่น้องทางเขาเป็นเอามาปลูกใส่ศาลาค่ะแถบทั้งศาลาคูปะคุบเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดให้ศาลาและดูสวยงามยิ่งขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องมีแบบนี้มิติอีกแบบหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่คือต้นไม้ที่พื้นล้อมมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยต้นไม้ที่พื้นล้อมมาประตุยกับปีเขาบอกว่าต้นยังแน่ก็จะเป็นต้นไม้ที่แบบเป็นมงคลล่ะพ่อแม่พี่น้องคันว่าเป็นมงคลอันพระครูเพิ่นบ่เอามาดอกพ่อแม่พี่น้องต้องเป็นต้นไม้ที่เป็นมงคลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพระครูเพิ่นค่อยสิเอามาปลูกเนาะพ่อแม่พี่น้อง